นิทานเรื่องเมียงูกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อว่าบางออนเธอเป็นสาวโสดไม่มีแฟนอาศัยอยู่ในบ้านชั้นเดียวหลังเล็กๆเพียงลำพังใครๆก็ขนานนามเธอว่าสาวทึนทึกแต่เธอไม่สนใจว่าใครจะว่าเธอยังไงและที่เธอไม่ยอมมีสามีก็เพราะว่าเธอมีเรื่องในอดีตที่ฝังใจเห็นใครๆมีแฟนก็ถูกสามีทิ้งบ้างตกเป็นเมียน้อยบ้างสุดท้ายก็ต้องเลี้ยงลูกตามลำพังเธอจึงปฏิญาณตนว่าชาตินี้จะไม่ขอมีสามีและจะไม่ขอมีลูกซึ่งหนุ่มๆในหมู่บ้านต่างก็รู้กันดีจึงไม่มีใครเข้ามาจีบเธอให้เสียเวลาวันหนึ่งบางออนได้ไปหาแม่ที่บ้านและเธอก็ได้พบกับงูตัวหนึ่งมันตกลงไปในตุ่มน้ำหลังบ้านไม่สามารถปีนป่ายขึ้นมาได้บางออนจึงได้ใช้ไม้พาดลงไปให้มันปีนขึ้นมาได้สะดวกงูน้อยตัวนั้นมันจึงค่อยๆเลื้อยขึ้นมาและเลื้อยไปตามกิ่งไม้ใกล้ๆหายเข้าไปในป่าบางออนไม่เคยเห็นงูแบบนี้มาก่อนมันมีหลายสีคล้ายสีรุ้งแต่อาจเป็นงูชนิดใหม่ก็เป็นไปได้คิดได้ดังนั้นเธอก็ไปคุยกับแม่ตามปกติเพราะนานๆทีจะได้แวะมาหาแม่แม้จะอยู่หมู่บ้านเดียวกันแต่ก็อยู่กันคนละฝากบ้านเหนือกับบ้านใต้ทุกครั้งที่แม่เห็นหน้าลูกสาวเรื่องแรกที่จะต้องถามเป็นประจำก็คือเมื่อไหร่จะมีครอบครัวแม่อยากอุ้มหลานเต็มทีบางออนก็จะชวนแม่คุยไปเรื่องอื่นไปเรื่อยเพราะเธอไม่เคยคิดเรื่องมีสามีแม่จ๊ะเมื่อกี้ตอนฉันเดินเข้ามาฉันเห็นงูตัวหนึ่งมันตกลงไปในโอ่งหลังบ้านสีมันแปลกมากเลยจ้ะแม่แปลกยังไงล่ะลูกมันมีสีรุ้งจ้ะอะไรนะงูสีรุ้งงั้นเหรอแม่ของเธออุทานขึ้นมาและมีสีหน้าตกใจวิตกกังวลอยู่ไม่น้อยเนื่องจากว่าคืนวันก่อนนางได้ฝันเห็นเทพสายรุ้งลงมาจากสวรรค์และบอกว่าเขาจะมาเป็นลูกเขยของนางเพราะชะตากำหนดไว้เช่นนั้นและเขาก็จะต้องแปลงร่างเป็นงูบางออนเห็นแม่นิ่งไปก็เรียกแม่ดังๆนางจึงสะดุ้งสุดตัวและรีบปาดเหงื่อที่ไหล่ซิปบนหน้าผากแม่เป็นอะไรไปจ๊ะฉันเรียกตั้งนานแม่กำลังคิดถึงเรื่องความฝันน่ะลูกมันเหมือนจริงมากเลยแม่จึงเล่าความฝันให้ลูกสาวได้ฟังเมื่อฟังจบเธอก็หัวเราะก๊ากออกมา โธ่แม่ก็แค่ความฝันอย่าไปจริงจังนักเลยเราไปเข้าครัวทำกับข้าวกันเถอะฉันน่ะไม่ได้กินฝีมือแม่มานานแล้วนาจากนั้นสองแม่ลูกก็เข้าครัวบางออนช่วยทำกับข้าวส่วนแม่ก็ยังคิดเรื่องความฝันนางเชื่อว่าอาจจะไม่ได้ฝันเพราะมันเหมือนจริงมากหากเป็นจริงลูกแม่ไม่ต้องเป็นเมียงูหรอกหรือคิดแล้วก็หันไปมองหน้าลูกสาวที่กำลังหั่นผักอย่างมีความสุขเธอกินข้าวเย็นกับแม่และจะกลับไปนอนที่บ้านในช่วงเย็นเป็นแบบนี้ประจำคืนหนึ่งบางออนก็ได้ฝันไปว่าตนเองเดินอยู่ท่ามกลางสวนดอกไม้ที่บานสะพรั่งส่งกลิ่นหอมตลบอบอวนไปทั่วบริเวณไม่นานก็มีเทพองค์หนึ่งตรงเข้ามาหาเธอและบอกว่าเขาจะขอลงไปเกิดเป็นลูกของเธอในอีกไม่ช้าหญิงสาวตกใจมากเธอจะมีลูกได้ยังไงในเมื่อเธอไม่เคยมีสามีคืนมีลูกทั้งที่ไม่มีสามีมีหวังชาวบ้านก็คิดว่าตนผิดผีเป็นแน่จึงรีบปฏิเสธไม่ให้เทพองค์นั้นลงไปเกิดในท้องของเธอท่านเทพท่านจะไปเกิดในท้องฉันไม่ได้นะฉันไม่มีสามี
จู่ๆจะมีลูกคงกลายเป็นกาลากินีโดนขับออกจากหมู่บ้านเป็นแน่ ถ้าเช่นนั้นข้าก็จะลงไปเกิดกับหญิงข้างบ้านของเจ้าแทนดีจ้ะบ้านนั้นเขาอยากมีลูกมานานแล้วคงดีใจไม่น้อยเลยละจ้ะแล้วบางอ่อนก็สะดุ้งตื่นเมื่อรู้ว่าตนเองได้ฝันไปก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกฮ่าที่แท้เราก็ฝันไปนี่นาค่อยโล่งอกหน่อยแล้วเธอก็ได้ยินเสียงชัยโยโห่ร้องจากเพื่อนบ้านด้วยความดีใจที่จะมีลูกแล้วยิ่งทำให้เธอสบายใจขึ้นไปอีกในวันนั้นบางอ่อนได้เดินทางไปทำบุญที่วัดและเธอก็ได้เล่าความฝันให้หลวงพ่อได้ฟังหลวงพ่อก็นั่งฟังด้วยใจสงบและได้บอกว่าอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดยังไงก็หนีไม่พ้นและในคืนนั้นเธอก็ได้ฝันแบบเดิมอีกดูเหมือนว่าเทพองค์นั้นจะมาเกิดในท้องของเธอให้ได้และเทพองค์นั้นก็ได้บอกว่าเขาลงไปไม่ทันจึงโดนเทพองค์อื่นแย่งเข้าท้องหญิงข้างบ้านของเธอดังนั้นตนต้องหาที่เกิดใหม่ถ้าหาไม่ได้ก็จะถูกส่งไปยังนรกภูมิบางอ่อนรู้สึกสงสารแต่เธอก็รับไม่ได้จริงๆที่จะมีลูกโดยไม่มีสามีจึงปฏิเสธเทพองค์นั้นแล้วเดินหนีไปเช้าวันต่อมาหลังจากที่เธอตื่นนอนกลับพบว่าตนเองได้ตั้งท้องเสียแล้วบางออนทั้งตกใจทั้งกลัวจะถูกคนคอรหาเธอจึงตัดสินใจไปอยู่บ้านแม่ที่บ้านใต้โดยการสวมเสื้อผ้าตัวใหญ่ๆและเลี่ยงที่จะเดินผ่านในหมู่บ้านแต่ถึงกระนั้นก็ไม่พ้นสายตาบรรดาสาวใหญ่และสาวแก่ที่สังเกตเห็นว่าเธอท้องโตผิดปกติแต่บางออนก็ไม่ได้สนใจรีบเดินจ้ำอ้าวไปข้างหน้าอย่างเร็วเมื่อไปถึงบ้านแม่ก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้แม่ฟังแม่ก็ประหลาดใจยิ่งนักมีเรื่องแบบนี้ด้วยหรือและบอกให้ลูกสาวเก็บตัวไม่ให้ใครเห็นเป็นอันขาดทางด้านชาวบ้านที่สงสัยในตัวบางออนก็ได้พากันไปที่บ้านของเธอเมื่อไม่พบจึงยกขโยงไปที่บ้านใต้ซึ่งเป็นบ้านแม่ของบางออนในตอนนั้นบางออนกำลังตากผ้าอยู่ที่หลังบ้านเมื่อได้ยินเสียงเอะอะโวยวายจากหน้าบ้านเธอจึงย่องไปดูแล้วก็พบกับผู้ใหญ่บ้านพร้อมทั้งชาวบ้านนับ10 คนเธอทั้งกลัวและตกใจคิดหาวิธีหนีออกมาจากบ้านนั้นเธอพยายามปีนรั้วที่ไม่สูงมากนักแต่ด้วยท้องที่โตจึงค่อนข้างลำบากแต่ก็ไม่ทันชาวบ้านได้บุกเข้าไปจับตัวเธอไว้ได้บางออนได้ถูกจับตัวและขับไล่ออกจากหมู่บ้านเพราะเชื่อว่าเธอจะนำพาสิ่งอัปมงคลเข้ามาในหมู่บ้านแม่ของเธอก็ได้แต่สงสารลูกสาวที่จะต้องระเหเร่ร่อนเพียงลำพังหลังจากร่ำลากับแม่บางออนก็อุ้มท้องเดินทางออกจากหมู่บ้านเพียงลำพังแม่ก็มองตามลูกสาวจนลับตาหญิงสาวได้เดินทางมาเรื่อยๆไม่มีบ้านเรือนผู้คนแม้แต่หลังเดียวเธอเริ่มหิวน้ำและหิวข้าวแสงแดดก็เริ่มร้อนบางออนมองหาที่พักเพื่อพักเอาแรงแต่ก็ไม่มีต้นไม้ใหญ่เพื่อให้ร่มเงาเลยหญิงสาวเดินไปเรื่อยๆด้วยความอ่อนแรงอากาศก็ร้อนขึ้นทำให้เธอหน้ามืดและเป็นลมล้มลงไปนอนกับพื้นท่ามกลางอากาศที่ร้อนระอุในช่วงบ่ายเธอหมดสติไปหลายชั่วโมงมารู้สึกตัวอีกทีเธอก็มานอนอยู่ในกระท่อมแห่งหนึ่งกลางป่าใหญ่หญิงสาวแปลกใจมากว่ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงบางออนเดินดูรอบๆที่นี่เป็นป่าโปร่งมีต้นไม้สูงไม่รกทึบไม่ไกลนักจะเป็นที่โล่งซึ่งมีลำธารเล็กๆไหลผ่านและน่าจะเป็นทางน้ำในช่วงฤดูน้ำหลากบริเวณริมลำธารมีผักป่าที่กินได้มากมายหลายชนิดมีแอ่งน้ำเล็กๆอยู่ใกล้ๆและมีปลาชุกชุมมาก
โดยรวมแล้วเธอคิดว่าน่าจะเป็นที่อยู่อาศัยได้เป็นอย่างดีบางออนจึงปักหลักอาศัยอยู่ที่กระท่อมกลางป่าแห่งนี้เพราะมีอาหารการกินสมบูรณ์บรรยากาศก็เงียบสงบมีเสียงนกร้องและรีดริ่งเรไรขับกล่อมตลอดเวลาทำให้เธอคลายเหงาลงได้บ้างบางออนใช้ชีวิตอยู่ในป่าอยู่หลายเดือนเธอก็ยังไม่คลอดเสียทีทั้งที่ก็น่าจะเกินกำหนดไปนานแล้วเหตุใดลูกในท้องจึงไม่มีวี่แววว่าจะคลอดเลยในคืนหนึ่งเธอก็ได้ฝันไปว่ามีงูใหญ่ตัวหนึ่งมาพันรอบกระท่อมและพูดกับเธอว่าหากเธอยอมแต่งงานกับตนท้องของเธอก็จะแฟบเป็นปกติบางออนกลัวมากเพราะงูมันตัวใหญ่สามารถกลืนเธอได้สบายๆแต่ใจหนึ่งเธอก็อยากกลับไปเป็นปกติไม่ต้องท้องโยโดยไม่มีสามีซึ่งเป็นสิ่งที่เธอต้องตัดสินใจดูไปงูใหญ่ตัวนั้นก็ไม่ได้ดุร้ายแถมมันยังพูดจานุ่มนวลอ่อนโยนดังนั้นจึงคิดว่าเธอน่าจะเลือกแต่งงานกับงูน่าจะดีที่สุดก็ได้ฉันเลือกแต่งงานกับเจ้าก็ได้แต่เจ้าต้องทำให้ท้องโตๆของฉันหายไปให้ได้เสียก่อนแน่นอนทันทีที่เจ้าเข้าพิธีแต่งงานกับข้าท้องของเจ้าก็จะแฟบลงเป็นปกติเมื่องูยักษ์รับปากเช่นนั้นเธอจึงได้ตกลงแต่งงานกับงูในฝันหลังจากเข้าพิธีแต่งงานท้องของเธอก็ยังคงโตเหมือนเดิมไม่ได้แฟบลงอย่างที่คิดทำให้เธอโกรธงูยักษ์ที่ทุกอย่างไม่เป็นไปตามที่เธอต้องการตอนนั้นบางอ่อนสะดุ้งตื่นพอรู้สึกว่ากระท่อมของเธอนั้นสั่นไหวจึงได้รีบวิ่งออกไปดูแล้วเธอก็ต้องตกตะลึงอ้าปากค้างเมื่อเห็นงูยักษ์ขนาดใหญ่กำลังเลื้อยผ่านรอบกระท่อมของเธอและเมื่อตั้งสติได้เธอก็จำได้ว่าเจ้างูตัวนี้คืองูในฝันนั่นเองหญิงสาวจึงได้หาท่อนไม้มาถือไว้ในมือและฟาดลงไปที่ลำตัวของงูอย่างแรงจนมันต้องร้องออกมาโอ้ยเจ้ามาตีข้าทำไมเนี่ยก็แกมันผิดสัญญาบอกว่าถ้าฉันแต่งงานกับแกท้องของฉันก็จะแฟบลงไงล่ะก็หรือไม่จริงล่ะก็ไม่จริงนะสิท้องของฉันยังโตเหมือนเดิมแต่เอ๊ะตอนนั้นมือของเธอได้คลำไปที่ท้องด้วยจึงเกิดความแปลกใจนี่ท้องของเธอกลับมาเป็นปกติแล้วนี่นาหญิงสาวดีใจมากที่เธอไม่ท้องแล้วเธอกลับมาเป็นปกติแล้วงูยักษ์จึงถือโอกาสทวงสัญญาบ้างไงล่ะตอนนี้เจ้าก็กลับมาเป็นปกติตามที่เจ้าต้องการแล้วคราวนี้ถึงทีข้าบ้างเจ้าจะต้องแต่งงานกับข้าจริงๆไม่ใช่แค่ความฝันไม่เช่นนั้นท้องของเจ้าจะโตอยู่อย่างนั้นจนเจ้าแก่ชราเลยละแล้วฉันมีทางเลือกอื่นหรือไงบางออนไม่มีทางเลือกจึงได้ยอมแต่งงานกับงูยักษ์ตัวนั้นแต่ก็มีข้อแม้อีกว่างานแต่งของเธอกับงูยักษ์จะต้องถูกจัดขึ้นในหมู่บ้านที่เธอถูกขับไล่ออกมาแต่มันจะเป็นไปได้ยังไงกันหากชาวบ้านเห็นงูยักษ์ก็จะต้องพากันคิดว่าเธอเป็นกาลกิณีอีกแน่บางออนจึงได้ให้เขาแปลงเป็นคนเพื่อทุกอย่างจะได้ราบรื่นงูยักษ์จึงยอมแปลงร่างเป็นคนและอย่างรูปงามอีกด้วยบางออนได้เห็นโฉมหน้าครั้งแรกเธอก็รู้สึกชอบทั้งที่เธอเกลียดผู้ชายมาทั้งชีวิตจากนั้นทั้งสองก็เดินทางเข้าไปในหมู่บ้านคนแรกที่จะต้องไปกราบคือมารดาของเธอที่เป็นห่วงลูกสาวมากตั้งแต่ลูกสาวถูกขับไล่ออกจากหมู่บ้านเธอกินไม่ได้นอนไม่หลับเมื่อได้เห็นลูกสาวกลับมาพร้อมกับชายหนุ่มคนหนึ่งก็มีความยินดีอีกทั้งตอนนี้ท้องของลูกก็แฟบลงเป็นปกติผู้เป็นแม่จึงไปเป่าประกาศทั่วหมู่บ้านว่าลูกสาวเธอกลับมาแล้ว
และเธอไม่ได้เป็นกาลกิณีเป็นเพียงแค่ท้องมารหรือท้องลมเท่านั้นชาวบ้านต่างก็แปลกใจทีแรกพวกเขาไม่เชื่อจึงได้ส่งตัวแทนมาพิสูจน์ว่าท้องของบังออนเป็นอย่างไรจึงได้พบว่าเป็นความจริงทุกคนจึงยินดีที่บังออนได้แต่งงานและมีลูกอย่างถูกต้องตามประเพณีเสียทีหลังจากแต่งงานไม่นานบังออนก็ตั้งท้องคราวนี้เป็นท้องจริงๆซึ่งเด็กในท้องก็คือเทพบนสวรรค์ที่จะมาจุติพอดีส่วนงูใหญ่สามีของเธอคือเทพคนที่เธอฝันเห็นนั่นเองและสามีก็ได้เล่าความเป็นมาของเขาให้บังออนได้ฟังกับแม่ยายทั้งสองรู้ว่าพ่อและลูกล้วนมาจากสวรรค์ก็ปลื้มใจแต่เรื่องนี้รู้กันแค่ในครอบครัวเท่านั้นวันหนึ่งเป็นช่วงฤดูน้ำหลากถนนหนทางก็ถูกตัดขาดน้ำกัดเซาะจนไม่สามารถสัญจรไปมาได้ก็ได้งูยักษ์สามีของบังออนช่วยเป็นสะพานให้ผู้คนได้เดินทางช่วยกั้นเอาลำตัวกั้นน้ำไม่ให้น้ำไหลท่วมเข้าไปในหมู่บ้านและช่วยเรื่องอื่นๆอีกมากมายซึ่งชาวบ้านเองก็เริ่มคุ้นเคยกับงูยักษ์สามีของบังออนเพราะเห็นกันมาหลายปีอีกอย่างงูยักษ์ก็ใจดีไม่เคยทำร้ายใครทุกคนจึงไว้ใจและไม่กลัวว่างูจะทำร้ายบังออนกับแม่และลูกชายวัยซนจึงภูมิใจในตัวพ่อบังออนและแม่ก็ภูมิใจในตัวลูกเขยงูคนนี้มากแต่หลายปีต่อมาก็หมดวาระในร่างงูเขาได้กลับมาเป็นคนปกติไม่มีพลังเทพหลงเหลืออยู่ส่วนลูกชายก็เช่นกันเขาก็เริ่มโตเป็นหนุ่มเหมือนเช่นคนทั่วไปไม่มีพลังวิเศษใดๆทุกคนใช้ชีวิตอย่างคนอื่นๆและมีความสุขตามอัตภาพตั้งแต่นั้นมา